วัสดีครับอันนี้เราเติมเชื้อเพลิงอยู่นะครับระบบปั่นเอานะครับรอบละลิตรฮะปีเถอะพ่อเลยพอthôi tinh một pizza này khát rất bỏเดี๋ยวมันดูว่าห่อลอกป่ะลอกนะครับดูว่าจะเติมขึ้นกี่ขีดนะครับนี่นะครับโอ้เยอะเหมือนกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8ขีดนะครับขึ้น9หรือเปล่าขึ้น9ไหมตอนนี้ยัง8ขีดอยู่นะครับขึ้นแล้วครับขึ้น9แล้วครับอีกขีดเดียวนะครับเต็มถังครับหมดแล้วนะครับน้ำมันหมดแล้วครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูคันสีชมพูนะครับแปรดนี่ครับท่านผู้ชมเย็นตัวเขาฟังเสียงเลยเนี่ยขึ้นมอเหยียบลั่นเลยนะเหยียบลั่นเลยเดี๋ยวไปดูคันสีชมพูขึ้นวอนะครับว่าจะดังแค่ไหนข้างล่างดินแข็งมากเลยนะครับออกจะมีลูกรังปนๆด้วยนะครับชันมากเลยนะครับทางขึ้นครับนี่ครับเดี๋ยวเราจะมารอฟังเสียงคันสีชมพูนะครับขึ้นชันนี่เสียงจะดังไหมล่ะครับ
แก้วหูเลยครับ ช่วงที่รอรถก็อัดจารบีไปก่อนนะครับ ฮะ ติดครั้งแล้ววะซีนกระบอกด้วยใจย้อยก่อนใจย้อยปลาตะซีนไหมปะฮะโอ้ไปจะมันเนาเนาะมันนะโอ้โรยสุดเลยจ้ะวะโรยสุดเลยเนี่ยอัดจนเงี้ยเลยเด็กเต้าบ่วันนี้วิ่งเส้นทางเดียวกันกับ10 ล้อนะครับขุดลูกลังมาทำถนนลาดยางครับวันนี้เส้นวิ่งเส้นเดียวกันเลยนะครับหลุมบ่เห็นบ่ไม่สิไปจังไหนมันเป็นหลุมเดี๋ยวเขาดันมาใส่หรอก เขาบ่ได้ดัน เอาว่าได้ดันที่ไหน เขาบ่ดันเนาะเอาคือบ่ดันให้แล้วเลย เขาดันมันเร็วๆไป บ่แล้วไปสิดันฟรีน้ำมันถ้าบ่ได้ขอเขา มีแต่บอกเสน่ห์เท่านั้น โอ้เขาบ่ได้ดันให้รถไถไปรอพุ่นเลยฮะเตก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องรถดำสวยๆจารัสด้วยนะครับสวัสดีครับ